สวัสดีครับวันนี้โปรได้พามาชม Toyota Vellfire เข้ามาติดตั้งล้อ VX Force รุ่นใหม่ล่าสุดครับ VX002 ตัวดีไซน์ของก้านเนี่ยมีการเจาะรูที่ตัวก้านครับลดน้ำหนักออกแบบดีไซน์ Engineering ด้วยให้มีความปลอดภัยเป็นการผลิตภายใต้แบรนด์ PERF Forged Wheels ด้วยนะครับพร้อมกับติดตั้งเซ็นเซอร์ลมยางครับ TPM BP45 รุ่นจอสีครับถ้าท่านใดสนใจ VX Force ตอนนี้ก็มีสีดำสีแมตต์บอนซ์ครับเป็นทองแดงด้านนะครับแล้วก็ยังมีรุ่นล้ออื่นๆภายใต้แบรนด์ VX Force และล้ออื่นๆให้เลือกอีกหลายตัวเลยนะครับสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ